เคยเห็นควายอย่างควายบ้านนั้นสวยไหมเด็กๆเคยเห็นไหมลูกที่ทะเลน้ำจืดนะลูกลงเดินเลยไปเล็กหน่อยนะมันเกาะนั่นตอนนั้นบ้างสิก็นั่งสิขวงตอนนี้โตมาเห็นเบิดเลยเห็นไหมคิดว่ามีได้หนิเรียกเพราะว่าสิมาไทยทุก7 มื้ออัปเดตไงอัปเดตลงคลิปอ่ะจะมาแบบธรรมชาติดึงเดินไปเลยลูกเดินไปเลยยายถ่ายอยู่เก็บไปดูรอบรถเนี่ยพอละไม่ลึกหรอกได้เลยหาดูยังหอยอ่ะเจอไหมหอยแล้วใครเจอหอยบ้างเจอแต่เปลือกเบียดดู
เดี๋ยวมอง